ดีแก้ว ครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยจะไม่ได้มากินสักทีจัดไปA few moments later. และนี่ก็คือซื้อมาแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แกะเลยใช่ไหม แกะยังไงอ่ะรันทดอ่ะ เดี๋ยวก็เปื้อนมืออ่ะ โอ้โหรันทดอ่ะทำไมจับกดติดอ่ะไม่ได้แกะอย่างงี้กินแบบรันทดอ่ะกินแบบรันทดจริงๆไม่กินกระเทียมไอ้นี่ไหมเอาพอแล้วอยู่เนี่ยมือถือร่วงไม่กินคนเดียวเลยอ่ะรันทดจังเลยทำไมไม่เคยรันทดมาไหนอ่ะตัดยากเลยใครมันขอโอ้เอาผิดว่าทำไมคำนี้พอไหมพอแล้วเอาต่อตัวเขาทำหกดิกินไม่กินกินจนเลิกบ่นจะให้อีกตัวของฉันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคนแฮ่